อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคนใครที่เข้ามาดูคลิปนี้คงอยากได้ฟีลอบอุ่นโคซี่ใช่ไหมคะคุณจะได้สิ่งนั้นแน่นอนเพราะว่าวันนี้เราจะอยู่บ้านอ่านหนังสือมันเรื่อยเปื่อยมากๆเลยไม่ต้องคิดเรื่องเครียดๆเป็นการพักผ่อนจริงๆที่บ้านในวันหยุด1 วันกันค่ะถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มวันกันเลยสิ่งนี้อร่อยมากค่ะทุกคนมันเป็นเออร์เกรย์ไซรัปคือชงกับมัทฉะแล้วมันแบบอร่อยมากๆเลยมันหอมมากๆเราชอบเอามาชงทานกับมัทฉะทุกคนมันเหมือนมันแทนไซรัปมันให้ความหวานของไซรัปแล้วมันก็ยังทำให้ไซรัปเรามันหอมมากขึ้นด้วยนะคะอันนี้เป็นของยี่ห้อโฮมิยี่ห้อนี้เป็นของพี่ฟ้านะคะพี่ฟ้าก็คือเป็นคนที่รีวิวหนังสือใน IG เล่นๆเหมือนกันแล้วก็ทำไซรัปขายด้วยไปซื้อกันได้นะทุกคนใน Shopeeหนังสือที่จะมาอ่านในวันนี้นะคะก็คือ My Year of Rest and Relaxation สวัสดีปีไหนของสำนักพิมพ์แซลมอนนะคะเราว่ามันน่าจะเข้ากับวันนี้มากๆเลยเพราะว่าดูจากรูปหน้าปกเราอาจจะเป็นคนนี้ เท่าที่รู้คร่าวๆตอนนี้เนี่ยก็คือเป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาชีวิตดีมากๆเลยการงานดีเลี้ยงดูตัวเองได้มีฐานะมั่นคงแล้วหน้าตาก็ดีอยู่ในอพาร์ตเมนต์ก็หรูแต่ว่าเขากลับตัดสินใจที่จะทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลังแล้วก็หลับไปเป็นเวลา1 ปีเพื่อที่จะพิสูจน์ว่าพอทำแบบนี้แล้วเนี่ยชีวิตเขาจะออกมาเป็นแบบไหนที่หลังปกมีโค้ดหนึ่งจะในหนังสือนะคะแล้วเราก็รู้สึกว่าน่าสนใจแล้วก็ทำให้เราอยากหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาอ่านก็คือเมื่อนอนหลับเพียงพอฉันจะโอเคฉันจะได้เริ่มต้นใหม่เกิดใหม่เป็นคนใหม่โดยสมบูรณ์มันก็เลยทำให้เราสงสัยเข้าไปด้วยว่าถ้าหลับไป1 ปีแล้วอะในมุมมองของนักเขียนเนี่ยเขาจะเล่าเรื่องราวเหล่านี้ออกมายังไงเดี๋ยวไปอ่านกันค่ะสิ่งที่ยากที่สุดก็คือการเลือกหนังดูเรื่องอะไรดีอ่ะดูเรื่องนี้ดีกว่า The Great Flood คือรู้สึกว่าเห็นใน YouTube บ่อยมากเห็นแบบเบื้องหลังการถ่ายทำใน YouTube
หนังสือทุกเล่มที่อ่านอยู่ตอนนี้นะคะเยอะมากวันนี้ก็คือเล่มนี้ตั้งใจว่าจะอ่านเล่มนี้ให้จบภายในวันนี้นะคะตอนนี้ก็ยังไม่ถึงครึ่งเล่มเลยแต่คิดว่าน่าจะจบแหละเพราะว่าจะอ่านทั้งวันแล้วก็อีก3เล่มก็กำลังอ่านอยู่นะคะทุกคนจะสังเกตได้ว่าคือมันมีแบบหลากหลายแนวมากๆเลยอะเพราะเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่อ่านหนังสือตามอารมณ์ตัวเองมากๆทำให้อารมณ์ในแต่ละวันหรือว่าสถานการณ์ในแต่ละวันมันไม่เหมือนกันก็เลยมีความอยากอ่านหนังสือหลากหลายแนวมากๆก็เลยแบบจะแกะหนังสือมาอ่านทีเดียวหลายแนวมีใครทำเหมือนกันบ้างไหมคะของเราเนี่ยก็คืออย่างเล่มนี้ Run with the Wind ทะยานไปกับสายลมก็เป็นหนังสือเกี่ยวกับการวิ่งการแข่งขันไล่ตามความฝันของกลุ่มเพื่อนอะไรแบบนี้นะคะมันก็จะเป็นหนังสือแบบฮีลใจสร้างแรงบันดาลใจต่างๆเป็นอารมณ์หนึ่งแหละแล้วก็มี How to อ่านแบบเร็วๆอีก1เล่มชีวิตนี้ดีแน่แค่ช่างแม่มันอันนี้เป็นของสำนักพิมพ์ V Learn นะคะส่วนอันนี้เป็นของ Piccoloซึ่งอันนี้เราก็จะพกไปอ่านด้วยข้างนอกเพราะว่ามันเล่มบางแล้วก็มีน้ำหนักเบาแล้วก็แบบอ่านเร็วๆได้จบไปทีละบทมันแบบเนื้อเรื่องมันไม่ได้ต่อกันยาวเป็นนิยายอะไรแบบนี้แล้วก็อีกเล่มนึงนะคะ Killing Floor Jack Reacher ลานละเลงเลือดก็เป็นหนังสือแนวสืบสวนสอบสวนฆาตกรรมก็จะเปลี่ยนแนวไปเลยซึ่งก็ไม่รู้ว่าแปลกไหม กับการอ่านหนังสือทีเดียวหลายๆเล่มนะคะอันนี้ก็จะเป็น currently reading ของเราเองมีเล่มนี้ด้วย3เล่มนี้ก็จะมาเก็บไว้ก่อนแล้วก็มาอ่านเล่มนี้จากครึ่งวันแรกนะคะอ่านไปได้136หน้าจากการจับเวลาอ่านของเราแล้วเรารู้สึกว่าเราอ่าน1นาทีได้ประมาณเกือบ1หน้าก็เลยคิดว่าวันนี้น่าจะจบแล้วก็มันเป็นเนื้อเรื่องที่เราอยากตามต่อมันไม่ได้มีอะไรที่แบบหวือหวามากมายขนาดนั้นนะคะมันก็เป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งเหมือนเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากจะใช้ชีวิตแล้วไม่ค่อยอยากเข้าสังคมแล้วก็จะอยู่บ้านเก็บตัวอยู่กับตัวเองแล้วเขาก็เหมือนแบบมีเรื่องราวในอดีตต่างๆก็เลยไปหาหมอคนนึงนะคะเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่หลับยากก็เลยไปได้ยานอนหลับเป็นยาชนิดต่างๆมาจากหมอคนนี้แล้วพอทานเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็เรารู้สึกว่ามันเหมือนเป็นอาการที่แบบติดยาต้องกินยาไปเรื่อยๆแต่ว่าทุกครั้งที่เขากินอาการมันก็จะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเขาเริ่มเห็นภาพหลอนเขาเริ่มละเมอเดินละเมอไปซื้อของตอนเย็นสั่งข้าวมากินเองทั้งที่เขาไม่รู้ตัวเลยความทรงจำของเขามันก็คือเขาหลับไปแล้วก็ดิดนิ้วปุ๊บโผล่มาอีกทีก็คือจำอะไรที่ทำไประหว่างที่ตัวเองไม่รู้ตัวไม่ได้เราอ่านถึงประมาณตอนนี้เหมือนเรารู้สึกว่าชีวิตมันก็จะซ้ำซากจำเจนิดนึงนะคือแบบอ่านถึงตรงนี้แล้วก็รู้สึกว่ามันมีความเรื่อยๆในแต่ละวันของผู้หญิงคนหนึ่งที่รู้สึกว่าตัวเองอยู่ในภาวะจิตใจที่มันแบบไม่ปกติแต่ตอนนี้คือเรารู้สึกว่ามันไม่ได้มีความน่าเบื่อมันยังเหมือนมีสิ่งที่เราอยากรู้เกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้อยู่นะคะมันก็เลยอยากอ่านไปเรื่อยๆมันเหมาะเจาะมากเลยที่แบบหยิบหนังสือเล่มนี้มาอ่านในวันนี้วันที่แบบอยากเรื่อยเปื่อยอยากเฉยๆอยากแบบไม่ต้องทำอะไรมากมายทำในสิ่งที่อยากทำและเล่มนี้แบบเนื้อเรื่องมันก็เป็นคล้ายๆแบบนั้นนะคะมันก็เลยเหมือนมันมีความรีเลทอะไรบางอย่างกับหนังสือเล่มนี้อยู่เนื้อเรื่องที่ดำเนินแบบเรื่อยๆเรื่องราวซ้ำๆมันก็เลยไม่ได้ทำให้เรารู้สึกเบื่อแล้วเราก็ดูซีรีส์เรื่อง The Great Flood ยังไม่จบนะคะแต่ว่าหยุดไว้ก่อนเพราะว่ารู้สึกมันแบบมีความรุนแรงทางอารมณ์ emotional อยู่ก็เลยโอเคเดี๋ยวค่อยมาดูต่อมาพักอ่านหนังสือกันดีกว่าไปอ่านต่อกัน
The Great Flood นะคะดูจบแล้วทุกคนมารีวิวหนังกันด้วยเลยดีกว่าตอนแรกก็คิดว่าจะเป็นหนังแบบแนวภัยพิบัติใช่ไหมแล้วก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสองแม่ลูกที่เขาต้องแบบเอาตัวรอดในภัยพิบัติแต่ว่าความจริงแล้วมันมีความไซไฟมากๆมีเรื่องราวของวิทยาศาสตร์การสูญพันธุ์เทคโนโลยีแล้วมันก็ผนวกรวมกันกับภัยพิบัติด้วยนั่นแหละแล้วก็เป็นเรื่องราวของความผูกพันระหว่างแม่กับลูกดูแล้วแบบมันมีความซึ้งเอาใจช่วยแล้วก็น้องที่แสดงเป็นเด็กน่ารักมากๆเลยแบบ นั่นแหละทุกคนอินสนุกไปดูกันได้นะคะ The Great Flood ซึ้งมากๆเป็นแบบหลายรสชาติมากๆมืดแล้ว ขออภัยในความแบบผมยุ่งนิดนึงนะคะ เมื่อกี้ก็แอบไปทานข้าวมาแล้วก็ตอนนี้ถึงหน้าที่210คืองงตัวเองเหมือนกันนะว่าทำไมวันนี้ถึงอ่านหนังสือได้เยอะจังแล้วมันไม่ใช่เล่มที่แบบหวือหวาน่าตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นอะแต่ว่าก็รู้สึกอ่านแบบไม่ฝืนอ่านแบบอยากอ่านต่ออยากอ่านไปเรื่อยๆแล้วก็เป็นวันที่มาถ่ายคลิปพอดี ลงตัวมากเลยโอเคเดี๋ยวไปอ่านต่อเหลือแค่นี้แล้วไปอ่านต่อกันใกล้จบมากๆแล้วค่ะทุกคนอีกประมาณแบบ5 หน้าจบแล้ว My Year of Rest and Relaxation สวัสดีปีไหนก็เป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่มีฐานะดีหน้าตาดีเพื่อนดีอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีมีที่พักอาศัยหรูแล้วก็จบปริญญามามีแฟนรวยทุกอย่างมันดูดีไปหมดเลยในชีวิตเขาแต่ว่าเธอกลับกลายเป็นคนที่มีภาวะแบบนอนไม่ค่อยหลับแล้วก็มีอาการแบบซึมเศร้าบ้างทำให้เธอต้องการที่จะไปพบจิตแพทย์โดยวิธีการเลือกจิตแพทย์ของผู้หญิงคนนี้ก็คือเปิดสมุดหน้าเหลืองแล้วก็จิ้มเลยว่าคนไหนก็ไปได้จิตแพทย์คนหนึ่งที่ไม่ค่อยมีจรรยาบรรณเท่าไหร่จ่ายยาให้เธอแบบมั่วๆซั่วๆชีวิตของผู้หญิงคนนี้นางเอกของเราพลิกเลยนะคะซึ่งยาที่ได้รับมาเนี่ยก็จะเป็นยานอนหลับแล้วพอกินไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ทำให้ติดแล้วพอติดแล้วก็ต้องใช้โดสที่มากขึ้นแล้วผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็คือเธอก็กลายเป็นคนที่นอนไม่หลับเหมือนเดิมต้องใช้ยาช่วยระหว่างที่นอนหลับไปเนี่ยก็ไม่รู้ตัวว่าตัวเองทำอะไรลงไปบ้างมีการละเมอเดินละเมอไปซื้ออาหารจู่ๆตื่นขึ้นมาก็มีอาหารจีนเต็มโต๊ะหรือว่าไปติดหนี้ร้านสะดวกซื้อข้างล่างซื้อไอติมมา7 กระปุกคือทำในสิ่งที่ถ้ามีสติจะไม่ทำนั่นก็คือเรื่องราวในเล่มนี้ของเธอแต่ว่าด้วยตัวพื้นฐานของนางเอกเองแล้วเนี่ยจะเป็นคนที่มีความอ่านแล้วรู้สึกอึดอัดถ้าอยู่ด้วยน่าจะอึดอัดมากๆเลยเหมือนเป็นคนที่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของทุกอย่างแล้วก็ใครทำอะไรก็ไม่ถูกใจ
นางเอกของเราสักทีอ่ะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิทหรือว่าคนรอบตัวเหมือนทุกคนต้องมาคอยเอาใจผู้หญิงคนนี้อยู่ตลอดเวลาแล้วตัวของนางเอกเองเนี่ยก็เป็นเหมือนเป็นคนขี้รำคาญทั้งเพื่อนสนิทของตัวเองด้วยอะไรแบบนี้นะคะในหนังสือมันก็จะเล่ามุมมองของนางเอกทั้งเรื่องเลยว่านางเอกคิดยังไงเห็นอะไรบ้างซึ่งนางเอกเราเนี่ยก็จะเป็นคนที่เหมือนแบบมีความจินตนาการสูงนิดนึงแล้วก็เป็นคนที่เหมือนคิดมากจะชอบแบบคิดแล้วก็คิดไปเรื่อยแล้วก็ลามไปถึงเรื่องราวในอดีตทำให้เราในฐานะผู้อ่านเนี่ยก็คือจะได้รับรู้เรื่องราวของนางเอกตั้งแต่อดีตเลยด้วยว่าตอนเด็กๆเติบโตมายังไงแล้วก็มีทรมาอะไรบ้างแล้วก็พบเจอกับอะไรบ้างที่ทำให้ทั้งหมดเนี่ยมันหล่อหลอมกลายเป็นนางเอกในปัจจุบันซึ่งในหนังสือเขาก็เขียนข้างหลังเนาะว่าเรื่องราวของผู้หญิงที่เพียบพร้อมทุกด้านเลยฐานะหน้าตามีอพาร์ตเมนต์ปริญญาเงินดีมีแฟนแต่ว่ากลับตัดสินใจหันหลังให้ทุกอย่างแล้วก็เลือกที่จะนอนหลับเป็นเวลา1 ปีเพื่อพิสูจน์ว่าหากทำแบบนี้ชีวิตจะออกมาเป็นแบบไหนพออ่านแบบนี้แล้วเราก็คาดหวังไปเองคิดไปเองนั่นแหละว่าเขาจะหลับ1 ปีตั้งแต่ต้นเรื่องแล้วก็เหมือนแบบว่าชีวิตเปลี่ยนไปเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าในหนังสือเล่มนี้กว่าจะหลับ1 ปีทุกคนเขาท้ายเล่มเลยบทสุดท้ายเลยแอบรอนิดนึงว่าเมื่อไหร่เขาจะหลับ1 ปีเมื่อไหร่เราจะได้เห็นเราว่าหลับแล้วเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ยมันก็รอนานมากๆกว่าสิ่งที่เราอยากรู้มาจากท้ายเล่มมันจะปรากฏออกมานะคะเรารู้สึกว่าเหมือนนางเอกเขาอยากที่จะรีเซ็ตตัวเองรู้สึกว่าชีวิตตัวเองมันแบบเละตุ้มเป๊ะมากเกินไปแล้วก็เลยรีเซ็ตตัวเองหลับ1 ปีรีเซ็ตเซตซีโร่ทุกอย่างตื่นขึ้นมาหลังจาก1 ปีนั้นเพื่อที่จะกลายเป็นคนที่ดีกว่าเดิมก็ต้องลองไปตามอ่านกันเองนะคะว่านางเอกเขามีเรื่องราวเป็นมายังไงแล้วก็เกิดอะไรขึ้นบ้างในระหว่างที่ชีวิตเขาเละตุ้มเปะแล้วก็หลังจากนอนแล้ว1 ปีเนี่ยนางเอกเป็นยังไงเรารู้สึกว่าเล่มนี้อ่านได้ถูกที่ถูกเวลาเพราะว่าถ้าไม่ได้อ่านในช่วงเวลานี้ก็อาจจะไม่ได้ชอบเล่มนี้ก็ได้มันเป็นหนังสือที่นางเอกเขารีเซ็ตตัวเองเนาะพอมันอ่านต้นปีหรือว่าถ้าอ่านแบบปลายปีแบบธันวามกรามันก็น่าจะมีความรีเลทกับหนังสือเล่มนี้อยู่เพราะว่ามันเป็นเหมือนการขึ้นปีใหม่แล้วเราเองก็อยากรีเซ็ตตัวเองอยากมารีแคปตัวเองว่าเกิดอะไรขึ้นในปีที่แล้วแล้วก็ทำยังไงให้ชีวิตมันแบบดีขึ้นในปีถัดๆไปมีความเชื่อมโยงกันได้อยู่มีความรีเลทกันได้อยู่นะคะโดยรวมแล้วก็คืออ่านถูกที่ถูกเวลาก็เลยทำให้เป็นหนังสือที่เรารู้สึกว่าชอบนะดีใจที่ได้อ่านประมาณนี้ค่ะทุกคนก็จะเป็นการจบ reading vlog แบบอยู่บ้านเหนื่อยไม่ทำอะไร อ่านหนังสืออย่างเดียวอยู่กับหนังสือแล้วก็รู้สึกว่าชอบวันนี้มากๆเลยที่ไม่ต้องมีอะไรให้คิดบังคับตัวเองให้ไม่คิดเรื่องอย่างอื่นในชีวิตที่มันเครียดๆได้พักจริงๆในวันอาทิตย์นะคะเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับการรีเซ็ตตัวเองนะก็เลยอาจจะ relate กับเล่มนี้ไปด้วยอีกยิ่งขึ้นไปอีกก็เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนชอบคลิปนี้กันหรือเปล่าถ้าชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะหรือว่าถ้าใครมีอะไรอยากมาคุยเล่นกันก็สามารถพิมพ์มาในคอมเมนต์ได้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขกับการอ่านหนังสือนะคะแล้วก็อย่าลืมแบ่งเวลามาพักกับตัวเองแบบจริงๆจังๆนะคะไปแล้วค่ะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย